วัสดีค่ะเช้านี้กับยายไทยไทยยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทยพี่น้องวันนี้กรมอุตุเขาพยากรณ์ว่าจะมีพายุเข้าเนาะคุณตาก็เลยรีบไปผ่านธงหมายถึงว่ามัดเขาไว้นะพี่น้องเพราะงั้นเดี๋ยวเราอยู่ชั้นสูงเนาะมันก็จะปลิวไปกับลมก็เลยต้องไปทำมัดธงซะแม้นั้นถ้าขาดเสียดายมัดเขาไว้ให้แน่นซะก่อนพี่น้องดูท่าทางแล้วลมจะเข้าเยอะนะเพราะเราไม่มีหลังคาด้วยเนาะพี่น้องเป็นระเบียงบ้านที่แบบไม่มีหลังคาโดนเต็มแล้วก็มัดเขาไว้ซะหน่อยพี่น้องเพื่อไม่ให้เขาขาดเนาะเสียดายและยังก็ไม่ได้กลับเมืองไทยด้วยต้องพันเขาไว้ซะหน่อยท้องฟ้าก็มืดอึมตึมพี่น้องเอ้ยคุณตาแกรักของเขาไปประเทศไทยก็ต้องซื้อกลับมาพี่น้องว่ามาติดทีนี้ก็เวลาลมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปปิดไปอะไรเขาเสร็จแล้ว7 องศาพี่น้องนะขนาดนี้แต่ว่าดูท้องฟ้าเบิ้งพี่น้องในเวลา9:20พี่น้องเห็นเขาพยากรณ์อากาศว่าวันนี้นะเราก็ต้องรอดูรอลุ้นพี่น้องปิดเรียบร้อยแล้วโอเคนะคะนี่เขามาอยู่ในบ้านโอเคนะคะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายไทยๆด้วยนะเช้านี้กับยายไทยๆเดี๋ยวถ้ามีอะไรคืบหน้าในคลิปต่อไปยายจะอัปเดตให้ดูเด้อขอบพระคุณค่ะสำหรับการติดตามสับตะไคร้ใบมะกรูดให้ยายนะเด้อขอบคุณค่ะ